ความขัดแย้งทะเลจีนใต้มาคุ 14 ชาติยกคำตัดสินศาลย้ำจีนไม่มีสิทธิ์เหนือพื้นที่ทะเลจีนใต้จีนโต้กลับก็แค่เศษกระดาษไร้ค่าประวัติศาสตร์ชี้เป็นของจีนทะเลจีนใต้จะยังสงบได้อีกนานแค่ไหนสวัสดีค่ะทะเลจีนใต้เป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์สำคัญของโลกและตราบใดที่ยังหาบทสรุปของข้อพิพาททางทะเลไม่ได้ทะเลจีนใต้จะยังคงเป็นจุดร้อนที่อาจจะปะทุลุกลามกลายเป็นความขัดแย้งครั้งใหญ่ได้ค่ะปีนี้ปี 2026 ครบรอบ 10 ปีนะคะที่ฟิลิปปินส์ชนะคดีที่ศาลประจำอนุญาโตตุลาการหรือ Permanent Court of Arbitration PCA ณ กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ตัดสินว่าการอ้างสิทธิอธิปไตยของจีนเหนือพื้นที่เกือบทั้งหมดในทะเลจีนใต้ไม่มีพื้นฐานทางกฎหมายรองรับและเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศฟิลิปปินส์เป็นผู้ยื่นฟ้องคดีนี้ส่วนจีนปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกระบวนการของศาลตั้งแต่ต้นและเมื่อมีคำตัดสินออกมาจีนก็ปฏิเสธคำตัดสินมาโดยตลอดค่ะเนื่องในวาระครบรอบ 10 ปีของการตัดสิน 14 ประเทศเลยออกแถลงการร่วมเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 14 ประเทศนี้ได้แก่ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์สหรัฐอเมริกาออสเตรเลียอังกฤษแคนาดาเอสโตเนียเยอรมนีอิตาลีลัตเวียลิทัวเนียนิวซีแลนด์โรมาเนียและสโลเวเนียประเทศเหล่านี้ระบุค่ะว่าคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการเมื่อ 10 ปีที่แล้วถือเป็นการตัดสินขั้นตอนสุดท้ายและมีผลผูกพันทางกฎหมายและเป็นที่สิ้นสุดแล้วสหภาพยุโรปเองก็ออกแถลงการแยกต่างหากนะคะเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมค่ะระบุว่าคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการเมื่อปี 2016 ซึ่งมีขึ้นโดยคณะอนุญาโตตุลาการที่เป็นอิสระแล้วก็เป็นกลางตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลหรือว่า UNCLOS ถือเป็นคำชี้ขาดขั้นสุดท้ายและมีผลผูกพันตามกฎหมายต่อคู่กรณีในคดีในฐานะการตัดสินครั้งสำคัญที่เป็นหมุดหมายของการระงับข้อพิพาทโดยสันติคู่กรณีต้องเคารพและนำไปปฏิบัติอย่างครบถ้วนค่ะกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาตอบโต้ทันทีเลยนะคะโดยระบุว่าคำชี้ขาดที่เรียกว่าคำตัดสินนั้นไม่ต่างจากเศษกระดาษไร้ค่าและเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายและไม่มีผลผูกพันใดๆจีนคัดค้านข้อเรียกร้องและการดำเนินการใดๆที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของคำตัดสินดังกล่าวและย้ำว่าอธิปไตยเหนือดินแดนและสิทธิประโยชน์ทางทะเลของจีนในทะเลจีนใต้จะไม่ได้รับผลกระทบจากคำชี้ขาดนี้จีนมีสิทธิ์อันชอบธรรมตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์และกฎหมายระหว่างประเทศจีนต้องการแก้ไขข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ผ่านการพูดคุยเจรจากับประเทศที่เกี่ยวข้องโดยตรงบนพื้นฐานของการเคารพข้อมูลทางประวัติศาสตร์และกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อรักษาสันติภาพและความมั่นคงในทะเลจีนใต้จีนบอกด้วยนะคะว่าความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ทวีความรุนแรงขึ้นจากการเพิ่มกำลังทางทหารของชาติมหาอำนาจภายนอกภูมิภาครวมถึงสหรัฐอเมริกาแล้วก็กล่าวโทษว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นสาเหตุของความตึงเครียดในพื้นที่จีนเรียกร้องให้ประเทศที่เกี่ยวข้องเคารพสิทธิอธิปไตยเหนือดินแดนและสิทธิทางทะเลของจีนพร้อมยุติการกระทำที่บั่นทอนเสถียรภาพในภูมิภาคจีนบอกนะคะว่าตลอด10 ปีที่ผ่านมาคำชี้ขาดดังกล่าวไม่เพียงล้มเหลวในการแก้ไขข้อพิพาททางทะเลระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์เท่านั้นแต่ยังกลายเป็นเครื่องมือที่ฟิลิปปินส์ใช้ในการขยายการอ้างสิทธิ์ในดินแดนและทางทะเลเป็นการเพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาคและเป็นข้ออ้างให้กองกำลังหรือว่าประเทศภายนอกเข้ามาแทรกแซงและบ่อนทำลายเสถียรภาพในทะเลจีนใต้คำชี้ขาดดังกล่าวได้กลายเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์รวมถึงต่อสันติภาพและเสถียรภาพในทะเลจีนใต้ค่ะจีนบอกว่าหากยึดถือคำชี้ขาดนี้เป็นบรรทัดฐานเกาะและแนวปะการังของหลายประเทศก็จะหมดสิทธิ์
ในการใช้เป็นพื้นฐานในการอ้างสิทธิและผลประโยชน์ทางทะเลจึงขอถามว่าประเทศต่างๆที่สนับสนุนคำชี้ขาดดังกล่าวได้สละสิทธิและผลประโยชน์ทางทะเลที่เกิดจากเกาะและแนวปะการังของตนโดยสมัครใจแล้วหรือไม่นอกจากนี้นะคะกระทรวงการต่างประเทศจีนก็ยังออกแถลงการอีกฉบับเพื่อตอบโต้คำแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นโมเตงิโทชิมิตสึซึ่งกล่าวว่าการที่จีนปฏิเสธที่จะยอมรับคำตัดสินเมื่อปี 2016 บ่อนทำลายหลักนิติธรรมในประชาคมระหว่างประเทศจีนระบุเขาว่าจีนขอประณามคำแถลงดังกล่าวอย่างรุนแรงและคัดค้านอย่างเด็ดขาดค่ะเรามาดูศาลประจำอนุญาโตตุลาการหรือว่า Permanent Court of Arbitration หรือว่า PCA กันนะคะเป็นองค์การระหว่างประเทศค่ะตั้งอยู่ที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ตั้งขึ้นในปี 1899 มีหน้าที่ส่งเสริมการระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐองค์กรระหว่างประเทศแล้วก็ภาคเอกชนค่ะโดยวิธีสันติผ่านกระบวนการอนุญาโตตุลาการ PCA ไม่ใช่ศาลถาวรที่มีผู้พิพากษาประจำนะคะแต่เป็นองค์กรที่จัดเตรียมรายชื่อผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและสถานที่เพื่อให้คู่กรณีที่ขัดแย้งกันสามารถจัดตั้งคณะอนุญาโตตุลาการขึ้นมาพิจารณาคดีเฉพาะเรื่องได้ค่ะส่วนขอบเขตการพิจารณาก็ครอบคลุมตั้งแต่ข้อพิพาทระหว่างประเทศด้านเขตแดนทางบกและทางทะเลข้อพิพาทด้านการลงทุนและการค้าระหว่างรัฐกับเอกชนหรือว่านักลงทุนต่างชาติรวมถึงการตีความสนธิสัญญาระหว่างประเทศเป็นต้นจุดประสงค์หลักๆเลยก็คือว่าเป็นทางเลือกในการยุติปัญหาโดยไม่ใช้กำลังทหารหรือสงครามแล้วก็เป็นกลไกที่แยกต่างหากนะคะจากศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ หรือว่าศาลโลกซึ่งตั้งอยู่ในอาคารเดียวกันก็คือ Peace Palace ที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะมาดูข้อพิพาทระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนนะคะย้อนกลับไปเดือนมกราคมปี 2013 ฟิลิปปินส์ยื่นหนังสือเพื่อเริ่มกระบวนการอนุญาโตตุลาการภายใต้กรอบของอันคลอสกุมภาพันธ์ 2013 จีนปฏิเสธกระบวนการอนุญาโตตุลาการอย่างเป็นทางการและประกาศค่ะว่าจะไม่ยอมรับหรือเข้าร่วมในกระบวนการมีนาคม 2014 ฟิลิปปินส์ยื่นข้อต่อสู้รวมถึงข้อโต้แย้งและหลักฐานต่างๆต่อศาลประจำอนุญาโตตุลาการตุลาคม 2015 ศาลประจำอนุญาโตตุลาการออกคำตัดสินเรื่องเขตอำนาจศาลและการรับฟ้องโดยประกาศว่าศาลมีอำนาจในการพิจารณาคดีนี้แม้ว่าจีนจะปฏิเสธที่จะเข้าร่วมก็ตามพฤศจิกายน 2015 ศาลเปิดการพิจารณาคดีณกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์และเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2016 ศาลมีคำตัดสินชี้ขาดขั้นสุดท้ายแล้วก็มีผลผูกพันทางกฎหมายให้ฟิลิปปินส์เป็นฝ่ายชนะโดยระบุค่ะว่าข้ออ้างทางประวัติศาสตร์ของจีนไม่มีฐานรองรับทางกฎหมายและจีนได้ละเมิดสิทธิอธิปไตยของฟิลิปปินส์ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะหรือ EEZ ค่ะเรามาดูเส้นประ9 เส้นของจีนในทะเลจีนใต้กันนะคะนอกจากจีนและฟิลิปปินส์ยังมีเวียดนามมาเลเซียบรูไนและไต้หวันที่ต่างอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ต่างๆในทะเลจีนใต้อย่างเช่นบริเวณหมู่เกาะสเปรดลีย์และหมู่เกาะพาราเซลทะเลจีนใต้เป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกเป็นพื้นที่ที่หาปลาได้อุดมสมบูรณ์แล้วก็คาดว่าบริเวณนี้ค่ะน่าจะมีทรัพยากรธรรมชาติเช่นก๊าซและน้ำมันรวมถึงอาจจะมีแร่ธาตุหายากบริเวณพื้นทะเลด้วยจีนอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในทะเลจีนใต้โดยใช้เส้นประ9 เส้นซึ่งวาดลงไปทางใต้และตะวันออกของไหหนานหรือว่าเกาะไหหลำมณฑลที่เป็นเกาะทางใต้ที่สุดของจีนเมื่อปี 1947 ค่ะรัฐบาลก๊กมินตั๋งซึ่งปกครองจีนแผ่นดินใหญ่ออกแผนที่เพื่ออ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ส่วนใหญ่ของทะเลจีนใต้โดยใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์สนับสนุนการอ้างตอนแรกเป็นเส้นประ11 เส้นนะคะต่อมาในปี 1953 ค่ะหลังสงครามกลางเมืองรัฐบาลจีนคอมมิวนิสต์ลดเส้นประเหลือ9 เส้น
เอาเส้นประบริเวณอ่าวตังเกียออกเพื่อสะท้อนความสัมพันธ์ที่ดีกับเวียดนามเหนือจีนก็อ้างว่าทั้งหมู่เกาะพาราเซลและสเปรดลีเป็นส่วนหนึ่งของจีนมาหลายร้อยปีค่ะไต้หวันเองก็อ้างสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้เหมือนกันเพราะว่าถือว่าเป็นคนออกแผนที่เส้นประ11 เส้นในปี 1947 เวียดนามค่ะก็อ้างว่าเวียดนามปกครองทั้งสองหมู่เกาะตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 แล้วก็มีเอกสารในการกล่าวอ้างด้วยฟิลิปปินส์อ้างสิทธิ์เหนือบางหมู่เกาะเพราะว่าฟิลิปปินส์ดูแลมาในอดีตหรือไม่ก็อยู่ภายใต้เขตเศรษฐกิจจำเพาะของตัวเองทั้งจีนแล้วก็ฟิลิปปินส์อ้างสิทธิ์เหนือสันดอนทรายสกาโบโรมาเลเซียกับบรูไนอ้างสิทธิ์เหนือบางพื้นที่เพราะว่าอยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของตนเองอย่างที่กำหนดไว้ภายใต้อันคลอสค่ะมาดูเหตุการณ์เผชิญหน้ากันบ้างนะคะเมื่อปี 1974 จีนกับเวียดนามใต้สู้รบกันส่งผลให้ทหารเวียดนามเสียชีวิตมากกว่า 70 นายแล้วก็ทหารจีนเสียชีวิตเกือบ 20 นายแล้วจีนก็สามารถที่จะเข้ายึดหมู่เกาะพาราเซลจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะปี 1988 จีนกับเวียดนามเกิดการปะทะกันในหมู่เกาะสเปรดลีทหารเวียดนามเสียชีวิตกว่า 60 นายทหารจีนเสียชีวิตราว 8 นายและจีนก็สามารถยึดจอห์นสันเซาท์รีฟได้สำเร็จปี 2012 จีนกับฟิลิปปินส์เผชิญหน้ากันต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์เหนือบริเวณสันดอนทรายสกาโบโรฟิลิปปินส์ค่ะถอนกำลังออกไปก่อนแต่ว่าจีนยังคงกำลังเอาไว้เลยกลายเป็นผู้ควบคุมการเข้าถึงบริเวณนี้ในทางพฤตินัยในที่สุดเดือนมกราคมปี 2013 ฟิลิปปินส์ก็เลยประกาศค่ะว่าจะนำจีนเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลประจำอนุญาโตตุลาการภายใต้กรอบของอันคลอสปี 2014 จีนนำแท่นขุดเจาะน้ำมันเข้ามาในน่านน้ำใกล้หมู่เกาะพาราเซลซึ่งเวียดนามระบุว่าล่วงเข้ามาในเขตน่านน้ำของตนทำให้เกิดการขวางทางกันแล้วก็เรือชนกันหลายครั้งนะคะระหว่างเรือเวียดนามกับจีนปี 2019 ค่ะฟิลิปปินส์กล่าวหาว่าเรือประมงจีนชนเรือประมงฟิลิปปินส์ที่มีคนอยู่บนเรือ 22 คนแล้วก็ลูกเรือเหล่านี้ได้รับการช่วยเหลือจากเวียดนามและตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นมาเรือยามฝั่งแล้วก็เรืออื่นๆของจีนและฟิลิปปินส์เผชิญหน้ากันเรื่อยๆจีนมักจะใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดใส่เรือฟิลิปปินส์แล้วก็มีเหตุการณ์ขวางทางกันเรือชนกันค่ะในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาส่งเครื่องบินและเรือรบไปยังน่านน้ำทะเลจีนใต้โดยอ้างว่าต้องการสนับสนุนเสรีภาพในการเดินเรือเสรีภาพในการบินผ่านน่านฟ้าและกฎหมายระหว่างประเทศแต่จีนก็มองนะคะว่าปฏิบัติการเหล่านี้เป็นการยั่วยุและแทรกแซงข้อพิพาททางทะเลระหว่างจีนกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะข้อพิพาททะเลจีนใต้เป็นประเด็นที่ซับซ้อนนะคะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับกฎหมายระหว่างประเทศผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการแข่งขันของประเทศมหาอำนาจสถานการณ์ในทะเลจีนใต้เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาและทุกความเคลื่อนไหวย่อมส่งผลต่อเสถียรภาพและความมั่นคงของภูมิภาคค่ะสวัสดีค่ะ